มีข่าวมาเตือนปิดท้ายอีกข่าวหนึ่งนะคะเตือนประชาชนชาวเรือ 12 จังหวัดชายฝั่งทะเลอ่าวไทยรับมือคลื่นลมแรงคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือนพื้นที่จังหวัดชายฝั่งทะเลอ่าวไทยเฝ้าระวังคลื่นลมแรงโดยทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรประกอบด้วยบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีและนราธิวาสขอให้ประชาชนและชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยเสียงจากทหารเรือวิทยุเพื่อความมั่นคงแห่งชาติทางทะเล